คนกับรถรวมกันเป็นหนึ่งเร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่งบอนจูบีวัน All New Yamaha R15 ประเด็นแรกในวันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยกันในส่วนของ MotoGP 2023 นะครับกับรูปแบบการแข่งขันที่เพิ่มเติมสปรินต์เรสซึ่งเป็นการต้องการที่จะกระตุ้นให้แฟน MotoGP นะครับทั้งในสนามแล้วก็ทั่วโลกรับชมการแข่งขันมากขึ้นตั้งแต่วันศุกร์เสาร์และก็วันอาทิตย์กระจายกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคาร์เมโล เอสเปเรต้านะครับก็ให้ความคิดเห็นว่าเป็นการสำรวจนะครับเป็นการสำรวจความคิดเห็นจากบรรดาค่ายผู้ผลิตนะครับเขาเสนอเรื่องไปแค่2วันค่ายผู้ผลิตทั้ง Honda Yamaha นะครับดูคาติ KTM รวมไปถึง Aprilia ยกมือเห็นด้วยหมดเลยนั่นหมายความว่ามันเป็นฟอร์แมตที่ทุกค่ายมองว่าได้ประโยชน์กับทุกทีมได้ประโยชน์กันทั้งหมดนะครับดังนั้นมันก็เลยเกิดรูปแบบของสปรินต์เรสขึ้นมานะครับเอาละครับเดี๋ยวพาไปดูรูปแบบของสปรินต์เรสกันหน่อยว่าในฤดูกาล 2023 นะครับพอเริ่มต้นฤดูกาลนี้เนี่ยสปรินต์เรสจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆมากน้อยแค่ไหนนะครับเรามาดูเบื้องต้นก่อนทำความเข้าใจกันว่าการแข่งขันแบบสปรินต์เรสนะครับมันจะถูกบรรจุเข้ามาอยู่ในวันเสาร์ของทุกสนามนะครับเดิมทีเนี่ยผมก็มองว่าเขาเปิดมาแบบตูมตามเกินไปไหมควรจะเริ่มต้นแบบสักเรสสัก 4-5 เรสแล้วก็ค่อยๆขยับไปเป็นเต็มฤดูกาลแต่ MotoGP ไม่ครับตัดสินใจมาปุ๊บเปิดมาปังตูมเดียวทำให้มีการแข่งขันสปรินต์เรสเพิ่มเติมเข้ามาในทุกสุดสัปดาห์ของการแข่งขันเอาง่ายๆคือทุกกลางปีจะต้องมีสปรินต์เรสเข้ามาในวันเสาร์รูปแบบของการแข่งขันนะครับระยะทางของการแข่งขันจะเป็นครึ่งหนึ่งของ Full Race ในวันอาทิตย์สมมุติว่าวันอาทิตย์แข่ง20 รอบนะครับสปรินต์เรสก็จะแข่งแค่10 รอบคะแนนสะสมนะครับก็จะเก็บกันทั้งหมดให้มาทั้งหมดเนี่ยคือครึ่งหนึ่งของคะแนนสะสมเท่ากับว่ามีนักแข่งทั้งหมดที่จะได้แต้มไปทั้งหมดนะครับก็คือ9 คนนั่นเองนะครับอันดับ1ได้12นะครับอันดับ2ได้9อันดับ3ได้7นะครับแล้วก็ไล่ลงไปนะครับอันดับ4ได้6อันดับ5ได้5นะครับอันดับ6ได้4อันดับ4ได้อันดับ7ได้3อันดับ8ได้2อันดับ9ได้1นะครับนั่นคือรูปแบบของการนับคะแนนขณะที่กริดสตาร์ทครับกริดสตาร์ทเนี่ยก็จะใช้การควอลิฟายในวันเสาร์นะครับใช้รูปแบบ Q1 Q2 มาจัดกริดสตาร์ทแต่ว่าผลของการแข่งขันในสปรินต์เรสนะครับจะไม่ได้มีผลต่อการจัดกริดสตาร์ทในฟูลเรสนะครับก็กริดสตาร์ทในฟูลเรสเนี่ยก็จะยังคงยึดการจัดจากควอลิฟาย Q1 Q2 อยู่นะครับทีนี้มาดูครับนี่ครับเป็นรูปแบบแล้วก็ฟอร์แมตการแข่งขันของสปรินต์เรสนะครับสปรินต์เรสเนี่ยในวันศุกร์นะครับในวันศุกร์ของ MotoGP นะครับก็จะมีการซ้อม2 ครั้งเหมือนทุกๆปีนะครับแต่ว่าครั้งแรกเนี่ย FP1 นะครับจะซ้อม45 นาทีขณะที่ FP2 นะครับหรือว่า Practice ที่2จะเพิ่มเวลาในการซ้อมเป็น1 ชั่วโมงอันนี้คือวันแรกนะครับส่วนรุ่นMoto3 กับ Moto2 นะครับก็ยังคงมีการซ้อม3 ครั้งเหมือนเดิมนะครับแล้วพอเข้าสู่วันเสาร์ครับวันเสาร์เนี่ย MotoGP จะมีการซ้อมเป็น Free Practice อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า Free Practice ครั้งนี้เนี่ยจะไม่ได้เข้าไปมีส่วนต่อเรื่อง Combine Practice Time นะครับจากเดิมเนี่ย MotoGP จะใช้ Combine Practice Time จากการซ้อม3 ครั้งก็คือ FP1 FP2 FP3 แต่ปี 2023 ครับจะใช้ Combine Practice Time จากการซ้อม2 ครั้งก็คือ Practice ที่1และ Practice ที่2เพื่อมาจัดกลุ่มการ Qualify ในรอบ Q1 แล้วก็ Q2
การแบ่งกลุ่มจะเหมือนเดิมนะครับคือ10 คนแรกจาก practice time นะครับ combine practice time เนี่ยก็จะไปรอใน Q2 ส่วน Q1 ก็จะคัดเอาอีก2 คนเพื่อเข้าไปสู่ Q2 เพื่อที่จะทำการ qualify แล้วก็หาตำแหน่ง pole position และหากริดสตาร์ทอื่นๆนะครับแล้วก็ใช้กริดเหล่านี้แหละมาสำหรับการแข่งขัน sprint race แล้วก็ full race นะครับแล้วพอมีการ qualify ในช่วงสายนะครับช่วงสายของวันเสาร์นะครับการแข่งขัน sprint race จะมีขึ้นในช่วงบ่ายก็จะเป็นเซสชั่นสุดท้ายในวันเสาร์เลยแข่งระยะทางครึ่งหนึ่งของการแข่งขันเรสจริงนะครับขณะที่การแข่งขันในรุ่น Moto2 กับ Moto3 ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับทุกท่านไม่ต้องปรับตัวอะไรสำหรับ Moto2 Moto3 แต่ว่าบางสนามเนี่ยบางสนาม Moto2 Moto3 หรือว่า MotoGP มันก็อาจจะมีสลับเวลากันหน่อยนึงขึ้นอยู่ที่ช่วงของ Air Time ในการถ่ายทอดสดนะครับส่วนวันแข่งขันจริงนะครับก็คือในวันอาทิตย์สำหรับวันอาทิตย์นะครับวอร์มอัพของ MotoGP ครับก็จะลดลงมาเหลือแค่10 นาทีเท่านั้นนะครับจากเดิม20 นาทีส่วนวอร์มอัพของ Moto2 กับ Moto3 จะถูกตัดออกไปเลยจากโปรแกรมนะครับจะถูกตัดออกไปจากโปรแกรมนั่นหมายความว่านักแข่งในรุ่น Moto3 Moto2 ก็จะต้องปรับตัวให้ได้แล้วก็ทำการบ้านเป็นอย่างดีรวมไปถึงไหวพริบแล้วก็การเก็บข้อมูลหากว่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนในวันอาทิตย์ถ้าเกิดวันอาทิตย์กับวันเสาร์มันไม่เหมือนกันนักแข่งรุ่น Moto3 Moto2 อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีวอร์มอัพในช่วงเช้าให้แล้วทีนี้ครับในฝั่งของ MotoGP เนี่ยมันก็จะมี Rider Fan Show เข้ามาเพิ่มเติมนะครับคือช่วงเวลา30 นาทีคือจะทำให้แฟนๆในสนามได้ใกล้ชิดกับนักบิดมากขึ้นนะครับคล้ายๆกับ Grid Walk แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นการจัดเวทีพิเศษให้นักแข่ง MotoGP เนี่ยได้มีโอกาสได้ Meet and Greet กับแฟนๆในสนามมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงเวลานี้เนี่ยครับเขาก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะถ่ายทอดสดไปทั่วโลกด้วย30 นาทีนะครับเป็นฟอร์แมตที่เป็นรูปแบบใหม่เข้ามาขณะที่การแข่งขันแบบ Full Distance หรือว่าระยะทางเต็มเนี่ยก็จะมีขึ้นในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์เหมือนทุกๆสนามเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะครับก็ขึ้นอยู่ที่ว่าประเทศไหนจะเวลาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เวลา 14 นาฬิกาของแต่ละประเทศนะครับในเวลาท้องถิ่นนั่นก็เป็นรูปแบบของSprint Race แล้วก็ตารางการแข่งขัน MotoGP ในฤดูกาล 2023 ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมากๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวของ Carlos Ezpeleta นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในทีมบริหารของ Dorna Sport นะครับลูกชายของ Carlos Ezpeleta เนี่ยก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับเขาก็บอกว่าในฤดูกาลนี้นะครับจำนวนยางนะครับหรือว่าจำนวนเครื่องยนต์ที่จะป้อนให้กับนักแข่งแต่ละคนนะครับรถแข่งแต่ละคันยังมีจำนวนเท่าเดิมจำนวนยางเส้นเท่าเดิมนะครับจำนวนของเครื่องยนต์เท่าเดิมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะมีการพิจารณาเปิดเครื่องให้เป็นกรณีพิเศษถ้าเกิดว่าไปถึงจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าในฤดูกาลนี้ตารางการแข่งขันมันเป็น21 สนามเมื่อเกิน20 สนามเนี่ยทางฝั่งของ Dorna Sport กับ FIM อาจจะมีการพิจารณาให้เพิ่มโควต้าให้รถแข่งแต่ละคันอีก1เครื่องยนต์โดยที่จะไม่ต้องโดนปรับเรื่องกริดสตาร์ทตรงนี้ต้องมารอติดตามกันดูในช่วงกลางฤดูกาลอาจจะมีการพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของรูปแบบการแข่งขันแบบ MotoGP 2023 นะครับที่เพิ่มเติม Sprint Race เข้าไปในวันเสาร์สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอย่างหนึ่งเลยปีนี้ทุกทีมพลาดไม่ได้ในการลงสนามทุกๆเซสชั่นนะครับตั้งแต่ practice 1 practice 2จะต้องวางแผนในการทำงานใหม่หมดเลยนะครับจากเดิมมีการซ้อม3 ครั้งที่มีผลต่อ combine practice ในการจัดกลุ่ม qualify นะครับตอนนี้ก็จะเหลือ2 ครั้งก็จะยิ่งต้องทำงานหนักมากขึ้นนะครับแต่เขาก็จะมี
ช่วงของ practice free practice นะครับซึ่งเป็นการซ้อมอิสระ มันก็จะทำหน้าที่คล้ายๆfree practice 4 ในปีที่ผ่านมานะครับตรงเนี้ยลงไปซ้อมเพื่อเก็บข้อมูลเพื่อหาข้อมูลสำหรับการ qualify นะครับหาข้อมูลสำหรับการใช้ยางสำหรับ sprint race และหาข้อมูลสำหรับการทำ race pace สำหรับการแข่งขันจริงเนี่ยครับงานชุกมากแต่ละทีมคือต้องวางแผนดีๆผมว่าตอนนี้แต่ละทีมเนี่ยพอเข้าสู่การทดสอบในช่วง official testing ที่เซปังเนี่ยทุกทีมจะต้องเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นจำลองรูปแบบการแข่งขันสำหรับ Sprint Race Weekend ออกมานะครับว่าถ้าเขามีเวลาแบบนี้การซ้อมแบบนี้จะต้องจัดโปรแกรมแบบไหนลงนะครับครั้งแรกลงไปดูเซตติ้งแล้วก็ดูเวลาสำหรับการ qualify ไหมแล้ว2 ครั้งที่ 2 หา race pace หาเวลาสำหรับ qualify และหาตัวเลือกยางสำหรับการแข่งขันที่เป็น full race แล้วก็ sprint race โอ้โหยากอะพูดถึงคือมันยากมากนะครับแต่มันก็จะมีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งคือปีนี้เนี่ยตัวเลือกยางหลังนะครับของแต่ละนักบิดแต่ละคนเนี่ยก็จะเหลือแค่เพียง2 คอมพาวต่อสนามซึ่งก็จะเป็นประเด็นถัดไปที่จะได้พูดคุยกันเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์ของทุกท่านหน่อยว่าพอเห็นรูปแบบนี้ครับมีความรู้สึกอย่างไรแล้วคิดว่ารูปแบบของเกมการแข่งขันมันจะออกมาแบบไหนคือส่วนตัวผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์จะสนุกหมดเลยนะครับวันศุกร์ก็สนุกแล้วตรงนี้แหละมันจะทำให้นักแข่งทุกคนนะครับทีมทุกทีมคือทำงานในแต่ละช่วงเนี่ยคือห้ามพลาดเลยนะครับสมมุตินะครับว่าสนามใดสนามหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณไปพลาดล้ม1 ครั้งแล้วล้มแบบหนักๆนะครับแล้วรถเสียหายไปคันหนึ่งแล้วตัวเองเจ็บเนี่ยสนามนั้นจะเป็นความผิดพลาดมหันต์อาจจะส่งผลต่อการเก็บคะแนนในช่วงสปรินต์เรสแล้วก็ในฟูลเรสด้วยมันจะทำให้การลุ้นแชมป์เนี่ยมีจุดเปลี่ยนเยอะมากนะครับน่าสนใจ อยากให้เริ่มต้นนะครับอยากให้เริ่มต้นการแข่งขันจริงๆแล้วโอ้โหน่าจะมันนะครับ เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่งเร็วดับใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่งบอร์ดจูบีวัน All New Yamaha R15